สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอธรรมเทศนาเรื่องใครคือเจ้ากรรมนายเวรของเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับนิยานิกระทำก็แปลว่าธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์จริงๆที่ทุกข์ในการเกิดในการแก่การเจ็บการตายการเวียนว่ายในวัฏสงสารเนี่ยเราจะทำอย่างไรเกิดมาอีกแสนภพแสนชาติเกิดมาอีกสักโกฏกับล้านกับก็จะมาพบกับความแก่ความเจ็บความตายความพัดพรากจากของรักของชอบใจอย่างนี้ไปเกิดอยู่ในพรหมโลกอายุเป็นอสงไขยเป็นกับหมดอายุก็จะตกลงมาเวียนมาอย่างเก่าเป็นเทวดาบนสวรรค์ก็ตามเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนวิธีออกจากทุกข์จากวัฏสงสารทีนี้ท่านยังแยกคำสอนเป็นสองระดับที่เราสวดกันเมื่อกี้นี่นะโลกุตตโลโยจะตทัตตถีปโนคำสั่งสอนที่แยกออกมาเป็นตัวโลกุตตละและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตละคือคำสอนตรงๆที่จะให้พ้นไปจากทุกข์เลยและอีกส่วนหนึ่งไม่เอาตรงๆคือสติปัญญาพวกเรายังไม่พร้อมที่จะออกไปได้รับไม่ได้ถ้าเรียกว่านักเรียนก็ยังไม่ถึงขั้นปริญญายังขอกากากอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเราแต่การเรียนกอไก่นี่แหละมันจะส่งไปสู่ปริญญาท่านก็เลยชี้แนวที่เป็นตัวแห่งโลกุตตระโดยการสอนให้เราสรรสร้างบารมีความอดความทนการกระทำความเพียรสร้างให้สติปัญญาเจริญขึ้นเป็นลำดับเป็นแนวของมันพอมาอยู่ที่นี่เราบวชมานี่แต่ก่อนจิตใจเราอาจจะไม่ได้โน้มเอียงมานี่เลยสักนิดแต่เราบวชแล้วเรามากระทำตามแนวอันนี้แม้จะไม่ตั้งใจแต่กระทำบางทีทำกับเพื่อนทำกับฟุ้งทำกับครูบากับอาจารย์ทำไปทำมามันเข้ามาสู่แนวสู่ทางบางคนก็เริ่มมีศรัทธาขึ้นบางคนเริ่มมีสติมีปัญญาเริ่มมองเห็นคุณค่าขึ้นหน้าตาแจ่มใสเบิกบานก็จะสรุปลงสู่ฉันทะความพอใจว่าไม่ได้มากเราก็คงจะได้น้อยการกระทำความเพียรของเราต้องมีผลแน่นอนบางคนก็เกิดความพอใจว่าแม้เราจะไม่สงบแม้เราจะไม่ได้ญาณทัศนะเราก็พอใจที่จะกระทำไปอย่างนี้มันไม่มีความเลวร้ายใดๆนี่มันเข้าสู่แนวจึงบอกว่าที่เป็นตัวโลกุตตระและส่วนใดที่แนวเป็นแนวโลกุตตระนั้นเสาลืมตาขึ้นอย่าหลับช่วยมันยืดตัวขึ้นเสียบุคลิกภาพถ้าผู้ใดมาถ่ายทำเป็นภาพวิดีโอเป็นภาพที่น่าเกลียดมากครูบาอาจารย์แสดงธรรมมีแต่นั่งหลับนั่งโง่ไม่ภาคเพียรที่จะปรับปรุงไม่แอดจัสฟังก็ไม่ฟังถ้าฟังดีๆให้ถูกทำไมมันจะไม่หายง่วงได้ผมว่าไม่พยายามกันเลยมันจะหลับเพลินให้เกิดความสุขสบายตานี่ลืมขึ้นอย่าหลับช่วยมองไปไกลๆอโลกสัญญาสร้างความรู้สึกสัญญาสำคัญมั่นหมายถึงความสว่างพระโมคคัลลานะนอนหลับเก่งกันนี่พระพุทธเจ้าสอนอโลกสัญญาอโลกสัญญาคำเท่านี้แหละฟังให้มันถูกสัญญาคือคอนเซปต์สร้างคอนเซปต์แห่งความสว่างไสวกลางคืนให้มันเหมือนกลางวันอย่างเนี้ยมันก็หายง่วงแค่นั้นเองแล้วมันยังดีเวลนั้นเองอโลกสัญญา
ถ้าใครหลับตาและเพ่งแสงสว่างในตาเพ่งมันจะสว่างขึ้นแล้วสว่างจนเลื่อมพายสว่างจนเลื่อมตาจนสิได้ตั้งโกไว้ทั้งที่เวลากลางคืนถ้าใครสามารถทำอย่างนี้ขึ้นมาได้ฤทธิ์เดชก็อยู่ในกำมือทางที่จะนำไปสู่ฤทธิ์สู่เดชนี่จะต้องเริ่มสู่อโลกสัญญาคือความสว่างผู้ใดนั่งสมาธิแล้วมีแสงวูบๆบาบๆนั่นหนทางมันจะไปนั่นไปสู่ญาณทัศนะแต่ผมไม่นิยมที่จะสอนไปตรงนั้นเพราะว่ามันจะทำให้หลงบางคนนั่งเลยเห็นแสงสว่างเป็นโน่นนี่นานเข้าไปเห็นตัวหลักบอกเห็นตัวคนกับตัวผีตัวเพศตัวเทวดาขึ้นมาเนี่ยแดงจึงคืงกันกับย่านบาดเนี่ยมันไปหันหนทางมันอันนี้ว่าเห็นยังแล้วมืดตาอยู่ก็รับไว้ตื่มซอยให้มันรับมันก็โอ้ยเสียบุคลิกภาพหมดเลยฝึกที่แอดจัสปรับปรุงบัณฑิตย่อมฝึกตนมันแก้ไขได้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีทางแก้ไขได้เทวานะอิสันติปูริสะปรกัมมัสสะต่อให้เทวดามาขัดขวางก็ไม่สามารถจะขัดขวางความพยายามของมนุษย์ปรกัมมัสสะข้าเพียรพยายามของมนุษย์ได้นี่เราก็เลยมาฝึกมาฝนการบวชของเรามันมีสองชั้นบวชนอกบวชในการที่เราออกมาจากบ้านจากช่องมาห่มจีวรมาบวชเนี่ยเรียกว่าออกทางกายใจมันอาจจะยังไม่ออกเลยมันยังอยู่บ้านอยู่ช่องโวนเวียนอยู่โน่นอย่างนี้เรียกว่าบวชนอกต่อมาเราก็ฝึกบวชให้มันลึกๆบวชในอย่างพวกโยมทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมแม้กายยังไม่บวชแต่ใจมันบวชซะแล้วใจบวชในบวชลึกบวชอย่างไรเรานั่งสมาธิเราหัดบวชภาษาบาลีว่าปัปพชิโตปัปพชิโตออกไปเอากายออกไปแล้วก็มาฝึกจิตนี้ออกจากอะไรออกจากอารมณ์ออกจากอารมณ์ที่พอใจไม่พอใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันเป็นที่ชื่นชอบใจทั้งหลายมาฝึกออกนั่งอยู่ตรงนี้มันไปไกลจิตเนี่ยจิตนี่ไปไกลไปคนเดียวไม่ชวนกันนั่งสลาดอยู่ในส่วนกันคือไปอันทางป่าอยู่บ่จิตมันส่วนกันอยู่บ่ครูบาอ้วนครูบาหนุ่มเถิกกันปานยังบัดเวลานั่งสมาธิมันบ่ส่วนกันขึ้นได้หันต่างคนต่างไปพระพุทธเจ้าว่าทูรังคัมมังจิตนี้ท่องเที่ยวไปไกลนั่งอยู่นี่แป๊บทีเดียวถึงกรุงเทพถึงโรงงานมันไกลขนาดใดกลางคืนบ่ได้สายไฟให้มันตัวมันไปเห็นหงส์ปานยังเอกะจรังไปคนเดียวไปดวงเดียวนั่งน้ำกันเบิดหมู่กับบ่ส่วนกันให้บ้านเดียวกันก็ได้ต่างคนต่างไปพ่อแวกนั่นความหมายยังตื้นลึกลงมาก็คือจิตนี่ไปทีละอันถ้าคิดรักมันก็มีแต่รักชังมันก็ไม่ไปด้วยถ้าเกิดความคิดที่จะชิงชังอะไรขึ้นมาตัวรักมันก็ไม่ไปด้วยมันไปคนละอันคนทีละอันจึงเรียกว่าเอกจรังเมื่อไปเอกจรังนี่แหละมีสิทธิ์มีโอกาสที่เราจะรู้มันบอกข้อออกมาคือมูนกกระจอกคืดทีเดียว100อย่างมันคืดทีละอันเข้ากับมาจ่อเบิ่งมันตีมันหู้ถ้ามันมามากๆอย่างนั้นเราไม่มีทางทันมันเก่งเพราะนั้นเอกจรังเมื่อความรักเกิดขึ้นความไม่พอใจทั้งหลายมันก็หยุดมันไม่ไปด้วยกันเมื่อเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นความพอใจมันก็หยุดมันไม่ไปด้วยกันเราก็คอยรู้ทีละอันนี่มันมีโอกาสท่านยังบอกว่าโทรังคัมมังจิตนี้ท่องเที่ยวไปไกลใครมีประสบการณ์มากก็ไปมากเอกจรังไปดวงเดียวไปอันเดียวอสรีรังไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างคู่หาสยังตรงนี้สำคัญ
อาศัยอยู่ในถ้ำคูหาสยังเขาแปลอย่างนี้นะเขาแปลว่าอาศัยอยู่ในถ้ำพวกนักแปลบาลีแต่นักแปลยังไม่ได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยแปลถูกก็ไม่มั่นใจว่ามันถูกอย่าลืมนะเพราะว่าตนเองไม่เคยทำแปลถูก 100%แต่ไม่มั่นใจว่ามันแม่นอีหรือบ่จิตกูสิไปอยู่ธรรมไสคือดีว่ามันอยู่นำกูนี่เพราะในนี้เขียนว่าคูหาสยังจิตนี้อาศัยอยู่ในถ้ำเยจิตตังสัญญเมสันติโมขันติมาละพันธนังผู้ใดตามดูจิตของตนรักษาจิตของตนผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมารทีนี้ผู้แปลเนี่ยเขามาถึงคูหาสยังแปลว่าอาศัยอยู่ในถ้ำเขากลัวมันจะไม่ถูกอีกทำวงเล็บอยู่ในถ้ำคือสรีระร่างกายนี้ความจริงแปลถูกแล้วนะกลัวมันจะไม่ถูกวงเล็บกรอบเอาไว้ทีนี้ผมอยากจะบอกพวกท่านทั้งหลายว่าถ้าเรามาปฏิบัติเนี่ยนั่งกำหนดจิตอย่างถ้าผู้ใดกระทำพุทโธพุทโธกับโพมันไว้กับพุทโธเหมือนงูเหมือนควายถ้าดูลมหายใจอานาปานสติก็ดูแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าจิตมันไปไหนไม่ได้มันขี้เกียจจะไปแล้วมันไปไม่ได้มันก็กลับเข้ามาอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำเราเข้าใจว่าแต่ในกายความจริงมันอยู่ในนี้ในสมองที่มันทำงานสำนักงานใหญ่ตรงนี้พอเราเพ่งหนักๆเข้าจะรู้สึกหนักๆตรงนี้จากหนักตรงนี้ถ้าเพ่งให้ละเอียดก็จะเห็นมันวิ่งไปวิ่งมาถ้ามันละเอียดสติสัมปชัญญะละเอียดอย่างนั้นพอคิดทีเหมือนคนมาจับหัวผักอย่างเนี้ยแต่นี่เรายังไม่ละเอียดนี่ถ้ามันละเอียดมันคือทิ้งคือถึงคนจับหัวสุกเนี่ยมันมีภูมิอยู่นี่เนี่ยธรรมมันอยู่ไหนและตรงนี้เป็นเรือนของกิเลสมาหลายล้านปีแล้ววันนี้วันดีคืนดีจะมาไล่มันหนีมันหนีมีแต่มันที่จะไล่หัวหมูเจ้าหนีเหมือนกับพี่น้องชาวจีนที่มาอยู่เมืองไทยมาอยู่ตั้งแต่สมัยอยุธยาอยู่ไปจนเป็นเจ้าที่เจ้าทางจนเป็นเจ้าของธนาคารเจ้าของตึกจนเป็นรัฐบาลจนเป็นรัฐมนตรีวันดีคืนดีคนไทยจะมาเดินขบวนไล่เขาหนีจางเขาก็ไม่หนีมีแต่ข้าเจ้าที่สิไล่หัวเขาหนีพอเขาเก่งกว่าแล้วเขามีหมดทุกอย่างแล้วอันนี้คือกันแล้วถ้าเขาสิพากันมาไล่กิเลสหนีไปเฮือนมันอยู่ในนี้จักมืออะไรเนี่ยมาไล่มันหนีนี่สักได้10 กว่ามือนึงโอ้ยมันอยู่มาเป็นโกรธปีแล้วมันวันนี้ไงแล้วมันก็ตีกันทีเนี้ยทีนี้บางคนพอเพ่งไปอีกหน่อยปวดหัวเขาจัดในเหมือนตาจะหลุดออกมาเหมือนหัวจะระเบิดนั่นแหละต้อนกันเข้ามุมก็ตีกันกิเลสกับคุณทำรบกันอย่างหนักเอาไปมากกับย่านตายที่วัดกิเลสนี่กำลังโอยตายไปแนวนี้เพื่อนผมมีเยอะบวชมาด้วยกันทำความเพียรด้วยกันบางคนพอนั่งเพ่งปั๊บแกปวดหัวเอาไปมาก็สึกนะปวด10 กว่าปีก็สึกสู้ปวดหัวไม่ได้เรือนมันอยู่ตรงนี้คู่หาแบบว่าถ้ำอยู่ในโพรงเนี่ยในสมองในคลื่นอะไรที่ทำงานอยู่ตรงนี้เหมือนแบตเตอรี่ในแบตเตอรี่นี่ถ้าเราเอามาแค่ออกไม่เห็นไฟเลยแต่ในนั้นมีพลังงานแห่งไฟหมุนเครื่องยนต์ก็ได้ตรงนี้เป็นที่อยู่ที่ทำงานของจิตเขาเปลี่ยนหัวใจนั่นครูบาสมพรเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนได้แต่ขมองเปลี่ยนได้ป่ะเจ้าเปลี่ยนที่จะได้ตายเปลี่ยนหัวใจก็ยังจือได้คือเก่ายังจือซื่อเจ้าของได้อยู่ความรู้มีเท่าไหร่ก็อย่างเท่านั้นถ้าความรู้ทั้งทุกอย่างมันอยู่ในหัวใจเปลี่ยนหัวใจด็อกเตอร์มาใส่คนโง่ๆอย่างผมเนี่ยผมก็ต้องเป็นด็อกเตอร์ได้แต่นี่มันคนละอันมันทำงานเนี่ยมันเก็บมาหลายภพหลายชาติเวลาเรามานั่งสมาธิมาฝึกบวชในบวชลึกๆเมื่อแต่ก่อนเราไปตามอารมณ์ทำตามใจกิเลสตัณหาวันนี้เราโดดเดี่ยวตนเองจากอดีตโดดเดี่ยวตนเองจากอนาคตโดดเดี่ยวตนเองจากอารมณ์
ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ชอบใจไม่ชอบใจวันนี้ขอโดดเดี่ยวพลากจิตออกมามันก็ตามมาอยู่อย่างนั้นมันเคยอยู่ด้วยกันมาหลายแสนภพแล้วมันมาเราก็ไม่เอากับมันตรงเนี้ยพอเรามานั่งสมาธิอารมณ์ทั้งหลายมันก็ประดังประเดกันมาเพราะเราจะพลากออกจากมันแล้วคุณจะเห็นอะไร เมื่อมันเริ่มเราไม่หวั่นไหวไปกับมันคิดไปฉันก็อยู่อย่างดูลมหายใจเนี่ยจึ้งคนโบราณว่าฝังลักมันให้ล่มตีห้อยหาถอดเสนอเงียนหนาเบิ่งล่มมั่นตอกหลักให้มั่นฝังจิตฝังใจไว้กับ subject meditation คืออารมณ์แห่งสมาธิเราเอาอะไรอย่างเราดูลมหายใจเนี่ยเราก็ดูมันคิดไปเรามั่นคงอยู่ตรงนี้มันก็ไม่สามารถพลากเราออกมาในขณะเดียวกันมันก็ไม่สามารถจะครอบงำเราในขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถที่จะทำลายมันได้ตรงนี้มันก็ต่อสู้กันเราก็ดูลมหายใจเดี๋ยวก็ดูลมเดี๋ยวก็ความคิดมาถ้าไม่รู้ความคิดไม่ทันก็ดูลมหายใจเป็นหลักไปนานๆเข้าเราจะเห็นทุกซอกทุกมุมของจิตนั่นแหละเพราะฉะนั้นที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรว่าเอาซื่อๆได้เลยเจ้ากรรมนายเวรอยู่ในจิตเราเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าสัญญาเมื่อกี้เราพูดถึงสัญญาขันธ์ห้าบวชเบิดพรรษาเนี่ยมันจะขันธ์ห้าก็สิมีอยู่ได้ไงผู้เฒ่าเนี่ยบางที่เกิดมาจนเฒ่าหมู่จักแต่ขันธ์ห้าเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่มันบ่แม่นขันธ์ห้านั่นได้เลยเมื่อกี้เฮาสวดอยู่นี่เนี่ยสังคิเตนะปัญจุปัฏฐานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ไม่ยังว่าขันธ์ห้าบาดห่อดอกไม้หาคู่กับเทียนหาคู่บ่ขันธ์ห้ามันบ่แม่นอันนั้นขันธ์ตัวนี้เป็นภาษาบาลีขันธกะแปลว่ากลุ่มตรงกับภาษาฝรั่งว่ากรูปขันธ์ห้าในฝรั่งเขาแปลว่าthe group of entities บางทีก็ใช้คำว่า the five characteristic of existence the group of five characteristic of existence แปลว่ากลุ่มของภาวะอันมันเป็นอยู่เช่นนั้นห้าอันมีอย่างกายรูปูปาทานขันธ์โธนะขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยืนมั่นคือรูปก็คือร่างกายเนี่ยที่จับต้องมองเห็นได้อาศัยดินน้ำไฟลมทีนี้อีกสี่ขันธ์ไม่มีรูปเรียกว่านามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งวันนี้ขออธิบายหน่อยพระพุทธเจ้าเทศมากที่สุดคือเรื่องขันธ์ห้าที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ยเอวังพหุลังสาวเกวินีพหุลังแปลว่ามากพระองค์ทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเมื่อพระองค์ยังไม่ตายทารมโนโสภควาแปลว่ายังพันตายทารมโนยังทรงมีชีวิตอยู่นั่นยังพันตายเพิ่นสิสอนเรื่องขันธ์ห้าสอนจนตายยังบ่แล้วยังบ่จือยังขึ้นมาเอาดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่เอาเนาะมันเป็นขันธ์ห้าดอกพระพุทธเจ้าบอกว่าจักเทื่อดอกซุมมุนีจังได๋จึงไปได้ซุมมุนีมาบาดผมก็งึดคือกันอันเพิ่นสอนขันธ์ห้าโตเพิ่นไปดึกดอกไม้หาคู่กับเทียนหาคู่บ่ว่าจังมีแต่ขันธ์ห้าขันธ์แปดเป็นไงท่านสอนขันธ์ห้าให้เรารู้จักขันธ์ห้าไปเปิดพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายขันธวารวรรคมันเฮ้ยอ่านบ้านเมืองกับจบมีแต่เรื่องขันแต่ว่ามันยังหาอันนี้ล่ะหลายแง่หลายมุมขันส่วนที่เป็นรูปคือกลุ่มของธาตุ group of elements กลุ่มของดินของน้ำของไฟของลมอีกสี่อันไม่เป็นตัวเรียกว่านามเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสี่อันเนี่ยมันจะทำงานอยู่ตลอดท่านยกเวทนามาก่อนเวทะเนี่ยแปลว่ารูปเวทนาก็แปลว่าการเข้าไปเสพอารมณ์พอใจขึ้นมาจิตเสพอ้อยอิงอยู่กับความพอใจนั้นเรียกว่าสุขเวทนา
ไม่พอใจขึ้นมาจิตก็ไปอ้อยอิงต่อต้านขัดขวางนั่นคือทุกขเวทนาทีนี้สุขก็ไม่สุขทุกข์ก็ไม่ทุกข์เฉยๆอยู่ตรงกลางเรียกว่าอทุกขมันทุกขเวทนาเข้าสิอยู่สามอันนี้บัดเมื่อบัดคืนขันบ่ฮักตาสั่งขันบ่สุขกระทุกขันบ่สุขทุกซื่อๆเตรียมพร้อมที่จะแปรรูปยามคนตายมันไปสวดสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาโทกมันทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาเอาเงินมาไปออนซ่อนไปจักเทียบยังทั้งผู้สวดผู้ฟังมันมีแต่เรื่องปฏิบัติตัวเวทนานี่จะเป็นตัวเข้าไปเสพอารมณ์บริโภคอารมณ์พอใจไม่พอใจเอาเวทนาขึ้นมาก่อนเพราะตรงนี้เป็นจุดแรกของตัณหาจะเกิดขึ้นจึงบอกว่าเวทนาสโมสารนาสัพเพธัมมาเวทนาเป็นสโมสรเป็นที่ประชุมลงของธรรมทั้งหลายเป็นที่ประชุมลงของกิเลสและคุณธรรมถ้าอยากมีธรรมมากๆอยากฉลาดมากๆก็จ้องดูเวทนาดูอารมณ์ของตนเองพระที่มีความรู้มากที่สุดมีปัญญามากที่สุดคือพระสารีบุตรพระสารีบุตรท่านตรัสรู้บรรลุธรรมเพราะเรื่องเวทนาเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องอื่นพระพุทธเจ้าเทศน์ให้คนอื่นฟังให้พราหมณ์เล็บยาวทีคณขะฟังในขณะที่เทศน์ให้ผู้อื่นฟังพระสารีบุตรอยู่ข้างหลังแอบฟังบ่มีพัดลมแต่ก่อนเอาพัดมาวีให้พระพุทธเจ้าท่านร้อนท่านก็เทศน์ให้ทีคณขะฟังแต่พระสารีบุตรฟังด้วยในที่สุดพระสารีบุตรบรรลุธรรมอยู่ข้างหลังเหมือนกับว่ากินข้าวอาหารที่เอาให้คนอื่นแต่หมอนั่นบ่กินเนี่ยหมอนี่กินหนาอย่างเนี้ยเพราะนั้นเรื่องเวทนาเนี่ยเป็นที่มาแห่งตัณหาถ้าชอบใจเกิดตัณหาชนิดอยากได้อยากมีอยากเป็นกามตัณหาถ้าไม่ชอบใจเกิดวิภวตัณหาไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นถ้าเกิดไม่ชอบใจแล้วก็ทั้งพอใจและไม่ชอบใจเนี่ยไม่เกิดขึ้นอยู่กลางๆตรงนี้ก็จะอยู่ในภาวะตัณหารอคอยอยากจะพบสิ่งที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจถ้าไม่ชอบใจถึงจะเกลียดทิ้งเวลาเรากินข้าวนะอร่อยกามตัณหาจะเกิดมื้ออื่นได้จังซี่ใครได้แม่เว้ยน่ะแล่นไปฮอดมื้ออื่นพุ่นตั้งเธอกินลงไปค่ำเดียวนี่มันวิ่งคืนหลังอีก20ปีอ๋ออันนี้แหละอีแม่เห็นได้กินแต่ยังหน่อยขนาดนั้นมันแล่นไปไกลปานนั้นอันนั้นสัญญามันเกี่ยวโยงกันเพราะนั้นท่านก็เลยเอาเวทนาขึ้นมาก่อนเวทนาขันโธกลุ่มแห่งเวทนายังมือแรงมันสวดกันนะโลภะกะขันโธเวทนากะขันโธสัญญากะขันโธสังขารขันโธเฮาวางทีนี้หลังจากเวทนาแล้วก็มีสัญญาตัวนี้เป็นสโตเป็นคลังเป็นที่เก็บข้อมูลทั้งหลายมันเฮาว่าจื้อจำมันไม่ใช่หมายความว่าจื้อว่าจำอย่างเดียวมันละเอียดมากกว่านั้นมันเก็บข้อมูลทั้งหมดเรียกว่าความสำคัญมั่นหมายอย่างเฮาเคยเห็นสัญญาเฮาเก็บข้อมูลอย่างไม่ยิ่งผู้นึงอย่างมางามแท้ไผจะบอกว่างามมันก็คงจักว่างามสัญญาหมอนี่ว่างามมันเก็บข้อมูลนี่มันถูกใจมันงามหมอนึงว่าขี้ลายตายแท้ปานการ์ตูนอันเดียวกันนั่นล่ะคนละสัญญากันสัญญาหมอหนึ่งเป็นยางไปติกินดอกแก้วหอมเด้คือขับเถอะเนาะนี่สัญญาหมอหนึ่งเหม็นปานขางดังเสียหักดอกฝีบ่านี่ก็ได้นะมันสัญญากับบ่คือกันเด็กได้บัดเนี่ยเพราะนั้นสัญญาแต่ละคนก็คือของใครของมันและเก็บข้อมูลไอ้ตัวสัญญานี่แหละคือเจ้ากรรมนายเวรที่ไว้ให้ดีถ้าเรานั่งสมาธิให้สงบสัญญาเรานี่จะโผล่ขึ้นมาจำได้ถึงน้อยๆสงบมากซากก้อนมันสิไหลขึ้นมาให้เบิ่งว่าแม่นเรื่องแปลกประหลาดเด้ผมนั่งสมาธิไปแต่ก่อนนั่งสัญญาเนี่ยมันเก็บข้อมูลมันบ่ได้เฮียไปใส่
มันไม่หายไปไสเลยมันเก็บไว้ในสโตแต่มันเยอะมันทับถมทวีกันสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เกิดพูดมากระทำมามันไม่ได้ลืมแต่มันหมักหมมกันสัญญามันเก็บทับเอาไว้ไอ้คำที่ผมพูดอยู่เดี๋ยวนี้บางคนอาจจะไม่จำไม่จำเลยไม่เอาใส่ใจเลยแต่อย่าลืมนะมันเข้าไปในใจแต่ถ้าท่านจิตใจสงบไปทำความเพียรอีกสัก10 ปีข้างหน้าอาจจะจำได้แม้กระทั่งว่านั่งอยู่ตรงศาลานั่งท่านอาจารย์แสดงทำให้ฟังมือนั่นฝนตกยิบแง่มันไม่ตื่นขึ้นมามันบ่ได้ไปใส่พวกนี้คือเจ้ากรรมนายเวรถ้ายิ่งมีสมาธิมากๆก็เห็นตัวเจ้ากรรมนายเวรทำไมก็ผมนั่งสมาธิไปผมเห็นผมนอนอยู่ในเปลภาพในความรู้สึกของสัญญาร้องไห้แม่ก็ไกวร้องไห้ไม่หยุดแม่ก็ลูบหลังอยู่นอกกูโอ้ยมันดีแต่แม่ลูบหลังให้นะหัวใจเนี่ยมันสะอื้นร้องไห้มาแล้วเห็นภาพเถียงหน้าน้อยอยากตกกาไปน้ำท่วมกาตายเมื่อพอไปไถสิไปตกกาใหม่แม่ไปสอนหวกได้มาบ่ทันได้มอกสำโลกให้มาผ้าทุงอะไรเปียกๆปอนๆขึ้นมาไกวลูกก็ให้ลูกพยศคือผมเนี่ยแม่ก็เอามือลูบหลังอยู่ในโอ้มันเป็นยังไงจะจืดได้เราไม่ได้จำเลยหนีไปถึงไหนไม่ได้จำหรอกพอมาทำความเพียรพอเริ่มสงบลงสิ่งเหล่านี้เลยผุดโผล่ขึ้นมาสัญญาเหล่านี้ไม่ได้ไปไหนจิตที่มันเก็บไว้เนี่ยมันทับกันหมักหมมบางทีมันคับจิตใจมันก็อ่อนโยนและลึกถึงความทุกข์ยากลำบากของพ่อของแม่ที่เลี้ยงลูกแต่ตัวเราเองเนี่ยโอ้จักทีบนั่งเพิ่นแห้งทุกข์แห้งเห็นเนี่ยเพิ่นทุกข์ตื่มนอนอยู่ซื่อๆบ่เป็นโอ้อยู่ในอู่ยังเครียดขึ้นอย่างแน่ให้ตายมึงยังขวัญยังว่าอยู่เครียดขึ้นมาตรงนี้เวทนาก็ขึ้นมาใหม่สร้างหัวเจ้าของมันก็บนโน่นเหยียดคิงนิ่งเนี่ยมันไม่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสบายมันเครียดตื่มขึ้นมาเองแล้วนึกถึงภาพของแม่ของพ่อการทำไร่ทำนาน้ำตามันก็ไหลออกมามันไม่ได้ร้องไห้นี่มันลึกนะพอเรามานั่งสมาธิมันออกจากอารมณ์ในอารมณ์ที่เราเคยพอใจไม่พอใจเราคอยจ้องทำให้มันสงบก่อนที่มันจะสงบเนี่ยมันก็เอาของเก่าขึ้นมาเหมือนน้ำที่มันใสถ้ามันขุ่นๆเราไม่เห็นพอเริ่มใสมันใสจากข้างบนลงข้างล่างมันเป็นใสจากข้างใต้ขึ้นทั้งนี้แต่ก่อนนอนลงข้ามมันใสลงมาแค่นี้เราก็เห็นแค่นี้ถ้ามันใสลงมาเราเห็นถึงก้นมันเพราะนั้นท่านจึงเอาเวทนาขึ้นมาก่อนเรียกว่าเวทนาขันธ์โธต่อมาก็สัญญูปาทานขันธ์โธสังขารวิญญาณจากเวทนาแล้วก็มาสู่สัญญาเวทนาแปลว่ารู้เสพเสวยอารมณ์บริโภคอารมณ์ที่พอใจไม่พอใจสัญญาเก็บเอาไว้จนกลายเป็นความเคยชินรูปชนิดนี้เราพอใจเราก็บอกว่าสวยบางงามสีดำสีแดงสีขาวผู้ใดไปบอกมันจือแล้วมันเก็บไปแล้วทีนี้ต่อมาก็มาถึงสังขารนี่สังแปลว่าพร้อมคระกระทำพร้อมกันหมอสังขารนี่สิเกิดขึ้นมาเองบ่ได้เกิดมาจากเวทนาเกิดมาจากสัญญาเพราะนั้นตัวสังขารเนี่ยเป็นตัวสำคัญปรุงเป็นกิเลสไงนั่งอยู่นี่สิไปเฮ็ดจังสั่นจังสี่ไปหนาเฒ่ามาแก่มาจักเพิ่นสิเฒ่าหรือบ่เฒ่าปุ้งแล้วเพิ่นนั่งยิ้มเป้ออยู่คนเดียวในใจเพิ่นปรุงสร้างวิมานในอากาศสิ่งที่เอามาปรุงนั้นมาจากเวทนาความพอใจถ้าพอใจอย่างนี้ก็จะปรุงให้มันเป็นอย่างนี้ระลึกถึงสัญญาในอดีตก็เอามาปรุงต่ออย่างคิดถึงพ่อถึงแม่โผล่ขึ้นมาเนี่ยสังขารมันจะปรุงปุญญาภิสังขารปรุงส่วนบุญมึงเด้อบาปนี่กูสิบ่เฮ็ดอีกแนวนั้นให้พ่อให้แม่ทุกข์นะกูสิบ่ว่าจังสั่นถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นปุญญาภิสังขารทีนี้บางทีมันจำความชั่วผมอยู่จังหวัดหนองคายผมไม่ได้พูดกับใครนะทำความเพียรมีคนหนุ่มๆคนหนึ่ง
แกขับรถเก๋งมาไปเรื่อยมาถึงกุฏิผมเนี่ยแกจะจดสายสร้อยเต็มคอเลยเส้นใหญ่ๆมีแหวนมีอะไรรถเก๋งข้างมาแกก็เอาอาหารเอาขนมเอาอะไรมาถวายแต่ผมไม่พูดผมเขียนไว้ขออภัยในความไม่สะดวกของท่านอาตมางดพูดคือไม่พูดอยากพูดก็อดเอารักษาอารมณ์ตนเองจะเฝ้าดูตนเองแกก็เที่ยวมาเอาของมาถวายบ่อยๆเป็นคนหนุ่มร่ำรวยจนตอนหลังผมพูดกับฝรั่งมาหาผมบ่อยๆผมก็พูดกับฝรั่งแสดงทำให้ฝรั่งฟังหมอนี่มาเห็นพอหมอนี่มาเห็นพอฝรั่งไปปั๊บแกขึ้นมาเลยโชว์โอกาสมากราบท่านอาจารย์บัดนี้ท่านคงจะพูดกับผมนะท่านพูดกับฝรั่งก็ยังพูดกับคนไทยกับผมท่านคงจะพูดนะเราก็เลยคิดว่ามันต้องพูดสิบอกกับฝรั่งก็ยังบอกคนไทยยังจะบอกเลยในที่สุดแกจะบอกว่าแกอยากจะเล่าความจริงอะไรสักอย่างให้ฟังรู้สึกว่าเหมือนตนเองเนี่ยตกนรกมาตลอดท่านอาจารย์จะสัญญาณได้ไหมว่าจะไม่ไปเล่าให้คนอื่นฟังผมบอกว่าไม่สัญญาถ้าหาว่าเล่าให้คนอื่นฟังแล้วมันมีประโยชน์แต่เล่าถ้ามันเป็นโทษทั้งคนอื่นทั้งตัวคุณเนี่ยไม่เล่าแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าแกเนี่ยลงเรียนตั้งแต่ประถมจนไปเรียนต่อจนจบปริญญากับเพื่อนรักกันมาก3 คนเพื่อนหญิงคนหนึ่งเพื่อนชาย2 คนพอโตมาแล้วจบปริญญาทำมาหากินเพื่อนก็แต่งงานกันฝ่ายหญิงก็ฝ่ายชายแต่ตนเองยังไม่มีเมียได้ลูกคนหนึ่ง2 คนนั้นแต่งงานได้ลูกคนหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจแต่ก็ยังไปมาหาสู่ด้วยความรักกันเป็นเพื่อนกันวันหนึ่งไปหาเพื่อนไม่อยู่ไปต่างจังหวัดฝนตกมากมาไม่ได้ภรรยาเพื่อนก็เอาเบียร์มาให้กินเอาเหล้ามาให้กินน้ำกันเจ้ากินแน่คอยกินน้ำไปสิเศร้าเมาน้ำกันบาดเนี่ยเมาแล้วก็ลาออกจากคนบาดเนี่ยลาได้เมาแล้วลาออกจากคนนี้เป็นยังก็ได้ลาออกจากเมียหมอนั่งนั่งก็ได้ก็จูงแขนคนหนุ่มนี่เข้าห้องกระทำกาเมสุมิจฉาจารกันหมอนี่ก็เมาเลยเนี่ยพอจักยังเลยลาออกคนแหละพอจักเมียไผผัวเฟิร์ซัดกันกับม้วนคนตัวมันสวงมาที่บ้านไหนพอไงอ๋อทำไมเราต้องมาทำอย่างนี้เพื่อนกันแท้ๆรักกันมาตั้งแต่น้อยนี่คือโทษของความเมาแกขับรถแข่งฝนนี้เลยแต่ผู้หญิงนั่นก็คอยอ้อนวอนดึงไว้ไม่ฟังไปแล้วกูบาดเนี่ยว่าซั่นโอ้สมาเหตุจังสิได้ฮ้อนบ่เคยเกิดจักเทื่อนี่เมาแล้วมันทำลายสติสัมปชัญญะต่อมาวันดีคืนดีผัวเผลอผู้หญิงก็ขับรถมาหาแกบอกแกไม่กินเหล้าเนี่ยขับมาแกก่อนหนีขับรถหนีเดี๋ยวนี้ยังวนเวียนมาอยู่ถึง 2-3 ปียังวนเวียนมาหาแกบอกว่านึกรังเกียจตนเองมากๆเลยเป็นยังจึงเหตุจังสิทำเพราะอาการเมาทีนี้แกบอกว่าผมจะทำอย่างไรครับอาจารย์เดี๋ยวนี้ผมคิดเวลาใดเนี่ยทุกข์ใจผมจะไปตกหมอนแล้ว6 หมอใดผมจะทำอย่างไรจึงจะแก้ปัญหานี้ได้1ดีไหมถ้าผมจะไปบอกกับเพื่อนให้มันสบายใจ2ผมควรจะทำอย่างไรให้อาจารย์แนะนำผมบอกว่าเดี๋ยวนี้คุณตกนรกแล้วยังไม่ตายตกนรกดิบนั่นน่ะเจ้ากรรมนายเวรตามมาทวงอยู่ตลอดคนโบราณบอกว่าเวลาคนทำดีทำชั่วยมพบาลเขียนใส่แผ่นทองคำถ้าทำดีถ้าทำชั่วเขียนใส่หนังหมาเน่าโกหกยมพบาลบ่ได้ยมพบาลเป็นเจ้ากรรมนายเวรอันนั้นมันเป็น physical way of speaking เป็นคำพูดทางฟิสิกส์ทางวัตถุสอนคนโง่อ่านหนังสือบ่ได้ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องนามธรรมเรื่องจิตล้วนๆเป็น meta physical way of speaking ความจำของคุณถ้าเวลาใดคุณระลึกถึงคุณงามความดีที่ทำในเวลานั้นคุณจะรู้สึกชื่นชมยินดีในการกระทำตนเองเหมือนจารึกไว้ในแผ่นทองคำแต่เวลาใด
สัญญาของคุณนำความชั่วที่คุณกระทำโผล่ขึ้นมาเมื่อเวลาใดเวลานั้นคุณเป็นทุกข์คืนขมรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าตนเองแล้วก็เป็นทุกข์นั่นแหละเขียนไว้ในหนังหมาเน่าทำกันก็จะเป็นนางเฝ้าหนังหมาเน่าเพราะจักเหม็นจักสกปรกเพราะฉะนั้นคุณแต่นี้ต่อไปเนี่ยคุณก็พยายามอย่าไปทำอย่างนั้นลีกให้ไกลแล้วเขาจะบอกภรรยาบอกผัวเขาดีไหมถ้าไปบอกผัวเขาไปอีกตกนรก4 คนเมียเขาก็เป็นทุกข์ใจเมื่อผัวเขารู้ผัวก็ไม่สบายใจกินแหนงแข็งใจกันลูกก็ไม่ได้รับความอบอุ่นพ่อแม่ทะเลาะกันบ้านแตกสลายขาดคุณก็เป็นทุกข์4 คนตกนรกหลุมนี้ด้วยกันทางที่ดีคุณไม่ต้องไปบอกแล้วผมสิเฮ็ดจังได๋บาดเนี่ยผมก็บอกว่าคุณตักน้ำละลายเกลือที่มันเค็มๆใส่น้ำเข้าไปเยอะๆเกลือก็จะจางพระพุทธเจ้าบางคนทำบาปน้อยตกนรกบางคนทำบาปมากก็ยังไม่ตกนรกเพราะอะไรเหมือนเกลือในภาชนะน้ำที่ต่างกันน้ำน้อยมีเกลือลงไปช้อนหนึ่งนี่จะเค็มแต่ถ้าเกลือช้อนนั้นใส่เข้าไปในโอ่งมังกรใหญ่ๆแล้วเอาน้ำใส่เยอะๆน้ำก็ไม่ต้องเค็มเพราะมันเจือจางถ้าคุณทำดีเท่ากำปั้นคุณมาทำชั่วเท่ากำปั้นเนี่ยคุณทำดีเป็นกระบุงเป็น50 กระบุงผลละลายความชั่วเสียให้มันเจือจางมันสิแล้วเป็นอยู่บ่ผมมันจะมาคิดย่ำเลยมาเสามองแก่แค่ถ้าคุณไม่ทำกรรมอันนี้เองคุณจะทำแต่สิ่งที่ดีที่งามมันก็เจือจางไปเหมือนคุณเดินไปตกหลุมส้วมสกปรกคุณขึ้นมาแล้วคุณแก้ถอดทิ้งหมดเลยเสื้อผ้าชุดเก่าคุณไปอาบน้ำคุณไปทำความสะอาดปะแป้งใส่น้ำหอมใส่เสื้อผ้าใหม่แล้วคุณจะไปโดดลงไปอีกในหลุมส้วมคุณจะสกปรกไหมผ้าชุดนั้นไม่สกปรกฉะนั้นคนเราเกิดมาในโลกไม่ใช่ว่าจะเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่ในท้องต้องผ่านความดีความชั่วโลกเป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปโลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณทำชั่วอายุไขในโลกในวัฏสงสารจะต้องมีบาปมีบุญมีดีมีชั่วสับสนปนเปกันจนกว่าเมื่อใดเราจะเห็นนิยานิกระทำหนทางออกจากชั่วแล้วก็ทำดีไปเรื่อยๆสู่แนวโลกุตระแล้วมันก็จะทอดสูงขึ้นไปจนจิตใจสูงปิดประตูความชั่วทั้งหลายได้เพราะฉะนั้นพอเรามานั่งสมาธิเนี่ยมันโดดเดี่ยวตนเองจากอารมณ์ทุกอย่างแล้วมันประดังประเดมาเราไม่ยอมรับต่อมามันก็จะหลั่งไหลขึ้นมาเราจะเห็นสัญญาในอดีตตั้งแต่ในนี้ย้อนไปจนถึงน้อยๆยิ่งไปกว่านั้นถ้าสงบมากๆย้อนคืนไปถึงภพก่อนชาติก่อนความสงสัยเรื่องชาติหน้ามีไหมชาติก่อนมีไหมมันจะหมดสิ้นไปเมื่อถึงชุดนี้คุณจะกลัวความชั่วคุณจะกลัวบาปกรรมแล้วคุณจะกระหายที่จะกระทำดีเดี๋ยวนี้มันก็ยังสงสัยบางคนเนี่ยทำไปอย่างทำไปแล้วมันมืดนะนั่งสมาธิมันมืดผิดปกติมากมืดปุ๊บแล้วก็สว่างแล้วก็มืดคุณไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปกลัวอะไรก็รู้มันไปดูลมหายใจไปปล่อยละเอียดหรือนั่นก็ยกความรู้สึกไว้ส่วนสูงให้ลมหายใจแผ่วลงจนมันหายจนไม่มีลมบางทีมันอาจจะมืดปุ๊บนี่จะหมุนเลยตัวเราเนี่ยหมุนโลกธาตุทั้งหลายหมุนด้วยหมุนไปหมุนมาคุณจะในขณะที่มันหยุดหมุนคุณจะเห็นภาพบางภาพบอกเป็นภาพเดี๋ยวนี้มันจะเป็นภาพเรื่องราวของอดีตที่ยิ่งไปกว่าในปัจจุบันนี้แล้วความสงสัยว่าเรานี่ไม่ได้เกิดมาชาติเดียวมันก็มีมาหลายภพหลายชาติวัฏสงสารของเราหลังจากนั้นมันก็จะเกิดความชื่นชมที่จะกระทำดีงามต่อไปเพราะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่งสมาธิแล้วทำไมไม่สงบนั่งสมาธินั่นแหละใหม่ๆนั่นแหละมันเฮงสิมานั่งอยู่บ้านยังบ่ทันได้คิดหลายปานนี้นี่มานั่งอยู่นี่เลยนั่งคิดหลายคนโง่พระพุทธเจ้าบอกสมาธิคนโง่คนเลวเสพไม่ได้เขามาเห็นเฮาเนี่ยเขาโอ้ยพวกบ่มีความคิดเขาว่า
ตื่นมานั่งตายตั้งแต่ตีสองผลนั่งเงางกเงาหงากซุ่มเบิดความคิดครับว่ามันแมนบ่แล้วเบิดความคิดเขาบอกว่าเถอะพวกความคิดหลายก็ความอธิบายจังสัตว์มันนั่งยังมันคิดหลายกว่าเขานี่ซุ่มนี่ขันเขาซื้อเอาเถอะบอกว่าพวกความคิดหลายไปตื่นมานั่งคิดในขณะที่มันคิดเดี๋ยวคุณจะได้กำไรอย่าให้มันคิดฟรีๆเด้เราสามารถสร้างสมาธิมาสองแบบช่วยฟังให้ดีตอนนี้พวกคุณจะถนัดอะไรสังเกตดูนิสัยตนเองหนึ่งสมถังบุพพังคัมมังวิปัสสนังภาเวติเจริญสมถะนำหน้าวิปัสสนาตามหลังมันก่อนเน้นแต่ความสงบถ้าความคิดมันน้อยมันใกล้ที่จะไปสู่ความสงบง่ายดูลมหายใจดูละเอียดจนปล่อยลมหายใจสร้างความรู้สึกที่รู้ลมหายใจนี่ให้มันไม่ต้องรู้มันเลยถอดความรู้ออกมายืนอยู่ห่างๆมารู้จักตัวผู้รู้เองจะนี้ยิ่งจะสงบลึกลงไปถ้ามันง่ายนะบางคนมันง่ายนั่งสมาธิไม่นานมันสงบตัวเบาลมหายใจละเอียดบางทีลิบลงไปจนไม่มีตัวกายสังขารระงับแล้วก็หายไปมีแต่จิตล้วนๆเอกาที่ภาโวภาวะอันเดียวเอกานั่นแปลว่าอันเดียวที่ภาโวความเป็นอันเดียวของจิตโผล่ขึ้นไม่มีกายนะอย่างนี้ก็เรียกว่าเอาความสงบนำหน้าไปพอออกมาจากประเภทนี้แล้วเอาจิตที่มีกำลังสงบเนี่ยสังเกตดูความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆตอนนี้จิตมีกำลังแล้วมันจะรู้กันทันง่ายแต่บางคนไม่เป็นอย่างนี้ยากมากเลยนั่งทั้งปีก็ไม่สงบก็มีอีกแนวหนึ่งพระพุทธเจ้าว่าปุณณะจะปรังภิกขเวยังมีอีกมวยเฮาหนทางมันวิปัสสนังบุพพังคมังสมทังภาเวติเจริญวิปัสสนานำหน้าเป็นเบื้องต้นสมถะไม่ต้องห่วงมันจะตามหลังมาวิแปลว่าแจ้งปัสสนาทำให้เห็นแจ้งทำอะไรเอาตัวมันคิดเก่งๆเนี่ยมาดูมันมาลดตัวนี้เนี่ยจะเป็นชนวนไปสู่สมาธิไปสู่ความสงบไอ้คิดหลายๆนี่จะนำเป็นเครื่องมือไปหาความสงบเนี่ยพอมันคิดปั๊บเนี่ยรีบรู้ทันทีขันธ์ห้าบ่ต้องหูจักซื้อมันสำเดียวนี่อย่าพาไปแจกว่าอันนี้เวทนาเว้ยอันนี้สังขารเว้ยอันนี้วิญญาณเว้ยอันนี้สัญญาเว้ยบ่ทันมันดอกใหม่ๆมันบ่ทันได้เป็นมวยปานนั้นรู้อันเดียวทั้งหมดที่มันมาในความรู้สึกความคิดนั่นก็คือขันธ์ห้าคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ช่วงนี้แยกยังไม่ออกเพราะมันพลาดไปหมดเลยมันมาเป็นกำลังใหญ่แล้วก็เห็นแต่รู้ความคิดนั่นนะพอแกคิดแล้วก็รู้นี่คิดไม่ใช่เราคิดพอเรารู้ปั๊บมันก็หยุดเดี๋ยวมันมาอีกมันเอามาจากไหนสัญญามาสัญญาคือเรื่องของอดีตโผล่ขึ้นมาบางทีก็เวทนาความพอใจไม่พอใจโผล่ขึ้นรู้มันว่านั่งจะมุดมันจะไปได้นั่นทุกขเวทนาเกิดขึ้นแต่หานั่งมันอิงคักๆหน้าไปหาย่างจังหน่อยก็น่ะเวทนามันปุ่งขันไปย่างเพราะว่าเป็นนั่งขึ้นจะคักปะบะแต่นั่งดีๆว่าอ่านหนังสือขึ้นจะคักก็จะมีความโหก่อนไปจับหนังสือมานั่งสมาธิดีกว่าห้องประทันมันได้ขนาดอันเวทนาอันนี้ออกมาจากเวทนาคือพอใจอย่างนี้ไม่พอใจอย่างนี้แต่นี่เรารู้มันอย่างเดียวแต่ไม่ต้องรู้จักชื่อมันดอกรู้อารมณ์รู้การเสพเสวยอารมณ์รู้ความคิดอะไรเมื่อเรารู้นานเข้าเนี่ยความคิดยิ่งมามากมันก็เหมือนกับว่ามันไหลมาเราก็ตัดพอรู้ปั๊บมันแห้งมากหูยิ่งรู้ยิ่งมาทีนี้เอาอะไรมาเรื่องสัญญาในอดีตหลั่งไหลออกมาเลยหลั่งไหลมาเราก็ยิ่งรู้หูไปจนห่อนเหงามันคนเอาไปเอามาเบิดได้บัดเลยความคิดนั้นเวลามันจะรู้ทันมันจะหมดเนี่ยมันมาไวเรารู้ไวมันมาน้อยเรารู้น้อยมันมามากเรารู้มากมันมาลึกเรารู้ลึกมันมาตื้นเรารู้ตื้นสติรู้ก็ไปรู้มัดทันสิมาตื่นมันก็หูมาแล้วมันก็หูสติบัดมาสายก็หูมาไวก็หูมาน้อยหูเอาไปมาโจโล
สัญญาคตัสสะอุตตริงนิสรนันสลัดสัญญาทิ้งตรงนี้สัญญาโผล่มาเนี่ยสลัดทิ้งหมดมหอมันนี่สีโง่อย่าลืมเด้มหอนี่เป็นคนโง่ไอ้หัดสงบนั่นคือคนฉลาดหากบ่ฉลาดดอกพอเริ่มสงบจังเลยมันคืดมาเนี่ยไม่ได้แนวดีทีขันสิบ่ซิกกับไปนี่จะไปเฮ็ดวัดเทศว่าจะเป็นศาสดาหาสอนผู้นั้นผู้นี้ในตัวขันสิคืดไปทั้งซิกอุ้ยจะเป็นหัวหน้าหมู่เขาวัดบาทเนี่ยเพิ่นว่าได้เนาะมันปรุงเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนักปราชญ์ไงอันนี้มาจากกำลังแห่งความสงบสัญญาสังขารทั้งหลายก็ปรุงแต่งอย่างมีกำลังแต่ถ้าเรารู้ความคิดรู้ไว้มันสิจอยลงไปว่าหันสัญญาพอไม่ได้นะว่าอัตถิอีมัสสะสัญญาคตัสสะอุตตริงนิสรานันติมีอยู่ใดว่าท่านพระพุทธเจ้าว่าอัตถินั่นแปลว่ามีอยู่นะภิกษุการที่จิตจะสลัดสัญญาสิ่งที่สั่งสมไว้ในจิตมากๆฟองจำไว้นะจะสลัดสัญญาทั้งหลายทิ้งออกไปอันเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกข์เสียได้มีนะเฮาสิว่ามันบ่มีไปห้อหันกับน้องหูแล้วมันดับหูแล้วดับหูไล่หูเข้าไปมัดอันนี้พิษกันกับตัวนั้นความคิดที่มาหลังจากความสงบนั้นเป็นความคิดที่รุนแรงเป็นการปรุงแต่งที่ละเอียดเหมือนกับคนฉลาดแล้วก็จำเรื่องราวอดีตหนังสือก็จืดถ้าเอาความสงบให้จิตได้พบกับความสงบแล้วจึงเอามาใช้งานหนังสือก็จำเรานึกว่าเราไม่จำนะพอมันสงบมันจำไม่กระทั่งหน้าทั้งบรรทัดขึ้นมาอันนี้จำก็คือสัญญาใหม่ที่ย้อมเข้าไปแต่การรู้แล้ววางความผิดอันนี้ไม่จำคนละทางกันตัวนี้ถ้าอยากจะเรียนหนังสือเก่งก็มาเพ่งให้มันสงบดูลมหายใจให้มันละเอียดตีไปจนสงบอย่างนี้ย้อมติดละเอียดเจาะเข้าไปดึงอะไรออกมาได้จำได้ง่ายสติมีกำลังความจดจำได้ดีสมองโปร่งโล่งแต่อีกแบบหนึ่งบ่จำเพิ่นนั่นคือคนโง่กิเลสก็ยังสิเข้ามาอยู่ในหัวเขามองเลยเคยว่างามก็บ่จักงามเคยว่าขี่ไล่ก็บ่ขี่ไล่ตัวนี้เป็นคนละอันกันหนทางที่จะไปสู่วิปัสสนารู้พอมันคิดแล้วเราก็รู้มันคิดลึกรู้ลึกคิดตื่นรู้ตื่นคิดมากรู้มากคิดน้อยรู้น้อยทีเข้าความคิดจดสัญญาทั้งหลายจดลืมหัวนโมคนบาดบ่ได้แม่นธรรมดาได้ไปมันนั่งโจโลมันคือสัวตายแท้น้อกูนี่น้อโง่บ่หรือฉลาดน้อแต่ฉลาดมากฉลาดลึกถ้าจะจำหนังสือมาอ่านนี่โยนทิ้งเลยมาห่อนนี่เฮ้ยบ่ทันกินดอกสมาอ่านหนังสือนี่อ่านในหัวกับมองอ่านสัญญาสังขารวิญญาณอ่านเวทนาอ่านขันธ์ห้ามันหลั่งไหลกันมากูบ่ต้องใส่สายตาอ่านบ่ต้องจุดฟืนอยู่ตรงนี้เก่งกว่าตัวนั้นแต่เหมือนคนโง่ในสายตาคนอื่นนั่งจะรอมีแต่อุเบกขามันเป็นวางเสยซื่อบื้อได้อุเบกขาโง่อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าอัญญานุเบกขาวางเฉยซื่อบื้ออุเบกขามีปัญญาอันนี้อุปะแปลว่าเข้าไปอิขะจ้องมองดูทุกพฤติกรรมของจิตจะเคลื่อนไหวอะไรสิไปสั่งหัวผู้ใดเนี่ยมันหู้กับไปเนี่ยมันช็อตถิ่มมัดเลยสิไปหักผู้ใดเนี่ยมันช็อตถิ่มมัดเลยมันทันกันอยู่เนี่ยจึงเอิ้นว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์คือเข้าไปจ้องมองดูอยู่ทุกขณะความหมายของอุเบกขาบ่แม่นซื่อเบ้อเสยตุยได้อุเบกขาคืออันแนวนั้นเพิ่นเรียกว่าอุเบกขาโง่อัญญานุเบกขานั่งทับงูจงอางอยู่ใต้มันนั่งบ่ฮู้จังบ่มีงูนั่งเสยแต่เว้ยอุเบกขาคือกันหันกระไดข้างฮู้จักมันป้อนหัวขึ้นมาบัดนี้ก็เต้นทีเดียว2ขาพุ่นบ่อุเบกได้บาดนี่อันนี้ก็เอิ้นว่ามีปัญญาละบาดตะกี้ยังมานั่งอยู่ได้ในรั้วบ่ฮู้จักแต่อุเบกขาชนิดนี้รู้ทุกอย่างหนังสือหนังหามันจะไม่อ่านเลยมันจะอ่านใจรู้จากใจตนเองเรียกว่าสยังวสีมีอำนาจในจิตเพราะฉะนั้นความคิดของเราเนี่ยมันจะส่องลงไปทุกซอกทุกมุมในอดีตความดีความชั่วสัญญาทั้งหลายเดินออกมาสังขารก็จะมาปรุง
ถ้าสัญญาดีๆความจำในสิ่งที่ดีที่งามก็จะมาปรุงเป็นบุญเป็นกุศลจะทำอย่างโน้นจะพูดอย่างนี้เรียกว่าปุญญาภิสังขารท่านในสิ่งที่ไม่ดีก็มาปรุงเป็นบาปอปุญญาภิสังขารนะวิญญาณบาปวิญญาณวิแปลว่าแจ้งญาณแปลว่ารู้วิญญาณเนี่ยมีอยู่2-3สั่นวิญญาณนักจิตที่ทำงานเขาออกมาหูทั้งตาว่าจักขุวิญญาณหูทั้งหูโสตวิญญาณตาบอดไปแล้วเอาหูอีกลอยหูไปเบิ่งแทนก็บ่ได้คนละแนววิญญาณเหล่านี้เขาทำกิจของเขาวิญญาณนักกิจแต่ตัววิญญาณแท้ๆที่เป็นวิญญาณธาตุตัวรู้อยู่ภายในตัวนี้รู้อยู่ภายในแล้วส่องแสงสะพานออกมาตามตาตามหูตาบอดไปแล้วก็เห็นอยู่ตัวไหนแต่ว่าบ่เห็นทั้งตาเห็นทั้งใจอย่างสมมติว่าเฮายังมันขึ้นน่ะยังมันขึ้นมันเหมือนเฮาขึ้นไปหามันเนี่ยเฮาเห็นหงวัดขึ้นมื้อเฮือนก็เห็นเฮือนรถลามาสร้างจอดบ้านทันบ้านนี้บ่มืดยังมันขึ้นก็บ่ได้สายไฟให้วิญญาณตัวไหนวิญญาณธาตุตัวนั้นมันทำงานเพราะฉะนั้นวิญญาณนี่ไม่เที่ยงวิญญาณนี่เป็นอนัตตาเฮาก็เลยต้องมาศึกษาครั้งแรกเนี่ยบ่ต้องไปแยกเป็นขันธ์เป็นอีหยังมันบ่ทันฉลาดทันเพียงแต่รู้อย่างเดียวคิดเรื่องอดีตก็รู้ก็ดับไปคิดอนาคตรู้ดับไปพอใจรู้ดับไปไม่พอใจรู้ดับไปเมื่อรู้มากเข้ามาเขาจะเกิดลักษณะหนึ่งตีรณปริญญาได้ปริญญาโทปริญญาตรีได้เฮามานั่งอย่าลืมเลยปริญญาเนี่ยเป็นคำของศาสนาเด้ยาตะปริญญากำหนดรู้ปริญญามี3ยาตะปริญญากำหนดรู้เฉยๆไม่ต้องเป็นแยกไปแยกอะไรเมื่อรู้เข้ามากๆมันจะแยกเองเรียกว่าตีรณปริญญาอันดับ2รู้พิจารณาเบื้องหน้าเบื้องหลังความเป็นมาสุดท้ายจบปหานปริญญาปหานฆ่าทิ้งเลิกสิ่งที่ไม่ดีมันทิ้งของมันเองไม่ฉาบติดฉาบไล่ฉาบทาจบปริญญาอภิญญาโตสิโตสันโตสเวโยคาติโคมุนีจบอภิญญาจบปริญญาเป็นมุนีและนี่กำลังหัดปริญญาสีปริญญาหน่อยคือให้หู้ยาจากปริญญากำหนดยาสุขีข้านหู้เลยประมาทพระพุทธเจ้าว่าประมาทปัญญาขี้ข้านหู้จะไปหูยังมันจะคือซอยมันซ้ำมวนน้ำมันจ่อยพนโอ้คือคิดขับทะเวทเนี่ยเพราะอยากเอากระดาษมาจดไปมันบ่แม่นเนี่ยนั่นน่ะหลงไปน้ำมันเราหูจะขี้ข้านหูบ่อึดดอกความคิดนี่อย่าไปเสียดายมันหลังเถื่อมันหินอยู่ตัวมันกำลังคิดขักคือจะให้เศร้าเสียดายอย่าไปเสียดายหัวมันแหมคิดดีก็ได้ทิ่มไปซะก่อนยังบ่สิหูว่าหยังว่าเอามันมาเป็นบทเรียนเสียดายผมนี่ละตัวการดีแต่ก่อนโอ้หลังเถื่อมันนั่งเป็นกาบเป็นกรดีคือหยังนี่มันสงบลงหน่อยนึงมันก็เป็นกาบเป็นกรมันเต้งเว้ยนั่งเป็นชั่วโมงก็หมุนจักเทียบเจ้าของเงินเฮ้ยทางในพี่มันแต่งก่อนสบายกลัวจะหูโอ้ยไปหอดใดบ่โง่ตายให้เด้มันนั่งคิดซื่อๆตัวนี่ว่าซั่นเอามั้ยหลังเถื่อลูกกล้องยังหากระดาษผมมาจดไปมันขาดบ่ต้องไปจดหัวมันไว้จังได๋ก็ยาบ่ได้ซื้อพระบาทดอกซุมตอนนี้กำลังเรียนทำปริญญายาตะปริญญากำหนดรู้เวทนารู้สัญญาสังขารวิญญาณแต่ไม่แยกมันตัวนี้รู้เฉยๆรู้เข้าไปสมาธิที่เหมาะในการทำงานที่หล่อเลี้ยงที่มาตรฐานที่สุดในการทำงานชนิดที่ก่อให้เกิดปัญญามีสมาธิชนิดหนึ่งพวกเราอาจจะไม่เคยได้ยินเลยโอ้เน้นหน่อยพอรับพอหามไปถิ่มมากับมาน้ำพลหมู่โก้ยบางสวยๆนี่มานะมันนั่งรับตอดนะสมาธิเฮาบ่เคยได้ยินแนวหนึ่งมื้อนี้บ่ให้ได้ยินจื้อเด้สมาธิที่ถูกมองข้ามแต่เป็นยอดสมาธิเราได้ยินแต่คณิกะสมาธิชั่วขณะอุปจารสมาธิระดับต่างๆอัปปนาสมาธิที่ลึกซึ้งดื่มด่ำแน่นแฟนสู่อารมณ์เดียวถ้าเฮาอยากได้แต่สมาธิแนวนั้นมันมีความสุขมันมีกำลังมีฤทธิ์มีเดชก็ได้แต่มีสมาธิชนิดหนึ่ง
รู้สึกไม่มีใครอยากจะสอนกันเลยมีแต่พระพุทธเจ้าเลยสอนเวลาพระสวดเป็นจะสวดอยู่เลยสมาธิมานันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสมนวิจติอิธามปิธามเมรัตนังปณีตังรัตนะอันปาณีตของพระธรรมสมาธิมานันตริกัญญมหุสมาธินาเตนะสมงเตนะสมงไม่มีสมาธิใดไม่มีธรรมใดเสมอเหมือนอนันตริกะสมาธิอนันตริกะสมาธินี่แปลว่าสมาธิบ่เบิดไม่หมดไม่มากไม่น้อยไม่หมดอะนะไม่มีอันตะที่สุดอีกตะประกอบกันไปไม่มีที่สุดบ่หลายคนเนี่ยบ่หน่อยคันแม่นรถแม่นล่าครับบ่แม่นเบิดไฟหม้อเบิดไฟแล้วจะนกไปชาร์จมีไดชาร์จอยู่ในตัวได้อยู่ในนี่ได้ชาร์จอยู่ในนี่พอจะตื่นขึ้นวิบาดใดมีสติหลอดสมาธิมีพร้อมหน้าที่หนึ่งหันจะเข้าจักเถื่อหันจะออกจักเถื่อลองตั้งนาฬิกานับเบิ่งก็ได้นาฬิการอบหนึ่งเนี่ยเข็มนาทีรอบหนึ่งเนี่ยเราก็นับลมหายใจรอบหนึ่งมันมีเท่าไหร่เข้าออกรวมกันถ้าสมมติว่ารอบหนึ่งเราหายใจเข้าหายใจออก60 ครั้งหรือ30 ครั้งเอาถ้านาทีหนึ่งเราหายใจเข้า15 ครั้งหายใจออก15 ครั้งนะเป็น30ชั่วโมงหนึ่งเราจะได้ 1,800 เราจะมีสติอยู่สมาธิอยู่ชั่วโมงหนึ่ง 1,800 ครั้งรู้สึกตัวถ้า10 ชั่วโมง 18,000 วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะขอความเจริญในธรรมวินัยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงงอกงามไพบูรย์สู่จิตสู่ใจของท่านทั้งหลายได้เป็นธรรมภาคีบุคคลผู้มีส่วนได้รู้ได้เห็นได้ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมอันจะนำเราออกเสียจากกองทุกข์ในวัฏสงสารนี้โดยทั่วกันตามกำลังแห่งบุญญาบารมีสติปัญญาของตนโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเถิด มีคนเป็นแสนเป็นล้านแต่ละคนมีจิตใจไม่เท่าเทียมกันไม่เหมือนกันบางคนง่ายที่จะทำชั่วบางคนง่ายที่จะทำดีบางคนโหดเหี้ยมทารุณก็เพราะจิตดวงนี้ได้สั่งสมอบรมความดีเลวมาหลายภพหลายชาติจนเคยชินเป็นอุปนิสัยและกลายเป็นคุณลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละคนโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ